เช่นเดียวเรื่องหนึ่งในยุคปัจจุบันเดี๋ยวนี้หลวงปู่ขาวที่เรารู้จักท่านอยู่ในทุกวันนี้ว่าทำอย่างไรท่านยังรู้เห็นเรื่องความจริงอย่างนี้ได้คือตอนนั้นท่านไปภาวนาปฏิบัติอยู่ลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่คือถามท่านทุกอย่าง2 ต่อ 2คุยกันในเรื่องนี้ก่อนที่ท่านจะรู้เรื่องธรรมะจริงๆนั่นน่ะในก่อนเย็นวันนั้นท่านจะลงอาบน้ำที่ดอยแต่เห็นคนชาวบ้านเขาเก็บเกี่ยวข้าวฤดูนี้แหละเก็บเกี่ยวข้าวกันอยู่ก็เพียงออกไปยืนดูเขาเกี่ยวข้าวเท่านั้นนิดหน่อยเท่านั้นแหละเนี่ยข้าวทั้งหมดมันเกิดขึ้นอย่างไรเชื่อเป็นอย่างไรพี่นาเขาเกี่ยวข้าวกับพี่นาเม็ดข้าวที่เขาเกี่ยวขึ้นมาเป็นอย่างไรเม็ดข้าวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอะไรคือว่าเอาพี่นาเดิมเม็ดข้าวที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นด้วยอย่างนี้ถ้าว่าเชื่อเกิดในเม็ดข้าวไม่มีจะเอาไปหว่านสักเท่าใดก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าว่าเชื่อเม็ดข้าวมันมีอยู่เพียงไปถูกน้ำถูกดินนิดหน่อยก็เกิดขึ้นได้ท่านพี่นาวันนี้ชั้นใดนะเมื่อใจเราหักมีกิเลสตัณหาอวิชชาอยู่ประจำใจเมื่อเราตายจากชาตินี้ถ้าจิตเรามีกิเลสอยู่ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ก็เหมือนเม็ดข้าวเม็ดเดียวนั่นแหละเมื่อท่านพิจารณาเม็ดข้าวเม็ดเดียวเท่านั้นแหละจิตเกิดเป็นสังเวชขึ้นมาในขณะนั้นจึงรู้จักว่าตัวเองมีปัญญาแล้วนี่ปัญญาญาณของท่านเกิดขึ้นในขณะยืนกำลังดูเม็ดข้าวเม็ดเดียวเป็นหลักในคืนนั้นก็พออาบน้ำเสร็จก็รีบขึ้นมาเดินจงกรมต่อเอาเม็ดข้าวแหละมาเป็นหลักพิจารณาต่อมันก็ชัดเจนขึ้นยิ่งพิจารณาก็เลยยิ่งชัดเจนขึ้นมากเท่านั้นจึงกลายเป็นญาณส่วนละเอียดขึ้นมาในคืนวันนั้นจึงความสงบเต็มที่ท่านจะบอกว่าบวชขึ้นมาเข้ามา14 ปีจึงรู้จักจิตสงบเป็นสมาธิดูสิ14 ปีจึงรู้จักจิตสงบเป็นสมาธิในคืนมันกับพี่นาไปอีกเมื่อจิตสงบไปอีกก็พี่นาอีกเอาเรื่องเก่าเนี่ยเป็นเหตุคือเม็ดข้าวเม็ดเดียวในสุดท้ายในคืนวันนั้นท่านก็รู้ของจริงพร้อมทั้งหมดเลยนี่เรื่องอุบายในการใช้ปัญญาถ้าเราใช้ปัญญาเนี่ยถึงจะมีอุบายถูกต้องก็ตามแต่อุบายนั้นไม่ถูกกับตัวเองก็ยังไม่ได้ผลเพียงเอาตัวเราเฉยๆถ้าเราพิจารณาไปเรานึกขึ้นมาได้บางทีอุบายที่เราพิจารณานั้นมันเป็นอุบายของตัวเองในอดีตที่มาแล้วแต่มันได้ผลเต็มที่ทีนี้ได้ผลภาพเดียวนี่นี่จึงว่าอุบายเหล่านี้มันบอกกันไม่ได้คือไม่ทราบว่าชาติพบที่เราผ่านมาในอดีตนั้นน่ะมีใครบ้างมีการกระทำอะไรต่างๆกันมาไม่รู้จักกันไม่ว่าตัวเราก็ไม่รู้จักว่าตัวเราทำอะไรในอดีตที่ผ่านมาเคยทำบุญอะไรบ้างไหมเคยทำทานอะไรบ้างไหมเคยไปป่าชาติต่างๆนั่นน่ะเคยไปดูซากศพบ้างไหมนี่คือว่าไม่รู้จักกันเดี๋ยวขอให้เราช่วยตัวเองว่าการใช้ปัญญาเพื่อให้ได้ผลจริงๆอุบายปัญญาตัวนั้นมันจะไปถึงจุดเดิมของตัวเองที่ผ่านมาแล้วในอดีตคือค้นหาอันนี้เรียกว่าปัญญาในอดีตจะมาจึงบอกระหว่างปัญญาพี่น่าได้ในอดีตที่ผ่านมาค้นหาอุบายตัวนี้